ด้วยจิตที่รักเจ้าชายมากร่างกายของเจ้าหญิงก็กลายเป็นนาคีสาวดึงเอาร่างของเจ้าชายที่หมดสติแหวกว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำทันทีความรักต่างเผ่าพันธุ์ระหว่างพญาครุฑกับพญานาคที่สร้างโศกนาฏกรรมและความเครียดแค้นระหว่างทั้งสองเผ่าพันธุ์นั้นเรื่องราวจะเป็นยังไงทั้งคู่จะได้รักกันไหมไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของลองฟังสตอรี่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลองฟังสตอรี่ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะณนครกาละเวกซึ่งปกครองโดยท้าวกลสึกและพระมเหสีเกศรทั้งสองมีโอรสรูปงามนามว่าสุบรรณเจ้าชายสุบรรณนั้นเป็นบุรุษที่จิตใจดีและมีความเฉลียวฉลาดทั้งยังมีผิวพรรณผุดผ่องรูปกายสง่างามราวกับเทพบุตรเป็นที่ล่ำลือไปทั่วทุกเมืองเจ้าชายสุบรรณนั้นชอบขี่ม้าเที่ยวเล่นมากๆบ่อยครั้งที่เจ้าชายจะออกไปขี่ม้าในป่านอกเมืองตัดมาที่นอกเมืองมีชายเศรษฐีชื่อว่าทศอาศัยอยู่กับนางจำปาในหมู่บ้านเล็กๆใกล้เมืองกาละเวกทั้งคู่นั้นร่ำรวยและมีชีวิตสุขสบายเนื่องจากนายทศนั้นเป็นพ่อค้าขายข้าวที่ขายดีที่สุดแถวระแวกเมืองกาละเวกถึงแม้ชีวิตจะสุขสบายแต่ทั้งสองนั้นที่อยู่กินด้วยกันมานานนับ7 ปีก็ยังไม่มีทายาทสืบสกุลเลยนะคะทำให้ทั้งคู่เนี่ยเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากและก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะนางจำปาและเศรษฐีทศเนี่ยได้พูดคุยกันว่าท้ายหมู่บ้านมีแม่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาปกปักรักษาชาวบ้านต่างพากันไปขอพรสิ่งที่ตนปรารถนาทั้งสองจึงได้เดินทางไปกราบไหว้พร้อมกับอธิษฐานขอให้ทั้งคู่เนี่ยมีลูกในเร็ววันขณะที่ทั้งคู่ได้อธิษฐานอยู่นั้นก็มีงูเขียวงดงามว่ายน้ำวนไปวนมาอยู่ตรงหน้าเศรษฐีทศกับจำปาก็ตกใจมากและคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคงรับรู้ได้ในความปรารถนาของพวกตนแล้วหลังจากนั้นไม่นานในคืนหนึ่งนางจำปาผู้เป็นเมียได้ฝันว่าพญานาคได้คายแก้ววิเศษมาให้นางพร้อมกับบอกนางว่านี่คือลูกที่พญานาคมอบให้และต่อมาไม่นานนางก็ได้ตั้งท้องขึ้นมาจริงๆนะคะทั้งสองเนี่ยดีใจมากที่จะมีลูกเหมือนคนอื่นเขาสักทีเมื่อถึงกำหนดคลอดนางก็ได้คลอดลูกสาวออกมาหน้าตางดงามผิวพรรณขาวผุดผ่องน่ารักน่าชังและได้ตั้งชื่อให้ว่าแก้วมณีเนื่องจากว่าก่อนจะท้องนางจำปาได้ฝันว่าพญานาคมอบลูกแก้วให้นางเมื่อแก้วมณีอายุได้2 ปีนางจำปาก็ได้ล้มป่วยลงและตายในที่สุดไม่นานนักเศรษฐีทศก็ได้แต่งงานใหม่กับนางกัญญาทั้งสองเนี่ยมีลูกด้วยกัน1 คนชื่อว่าการดาเมื่อแก้วมณีโตขึ้นหน้าตาของนางก็งดงามมากหนุ่มน้อยใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยต่างพากันจับจ้องและหมายปองแก้วมณีส่วนการดานั้นก็มีหน้าตางดงามเช่นกันแต่ว่านิสัยเนี่ยก้าวร้าวและปากร้ายมากเลยค่ะหลังจากนั้นกัญญาและลูกสาวก็คอยรังแกแก้วมณีอยู่ตลอดใช้ให้แก้วมณีเนี่ยทำงานหนักคอยรับใช้ให้ดูแล2 แม่ลูกใจร้ายแต่ทุกคนคงสงสัยแล้วว่าแล้วพ่อเศรษฐีทศไปไหนทางด้านเศรษฐีทศเนี่ยหลังจากการดาเกิดมาการค้าขายข้าวก็ไม่ค่อยดีนักจึงต้องออกไปทำงานทุกวันเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวซึ่งไม่ได้สุขสบายเหมือนแต่ก่อนอีกทั้ง2 แม่ลูกยังแซวว่ารักแก้วมณีมากมายเวลาเศรษฐีทศอยู่บ้าน2 แม่ลูกก็จะคอยหุงหาอาหารช่วยแก้วมณีทำงานบ้านเหมือนครอบครัวที่รักกันสุขสันต์พี่น้องที่รักกันแบบกาสะลอง2 ปีทุกคนซึ่งแก้วมณีก็เป็นคนจิตใจดีมากไม่โกรธไม่เกลียดแม้จะโดนรังแกสารพัดเช้าวันหนึ่งนางกัญญาและการดาเนี่ยคิดจะกลั่นแกล้งแก้วมณีตามที่เคยเป็นอยู่ทุกวันนะทุกคนจึงแกล้งบอกแก้วมณีว่าน้ำที่แก้วมณีตักมาจากบ่อข้างบ้านเนี่ยมันไม่สะอาดเลยจึงให้แก้วมณีเนี่ยไปตักน้ำที่แม่น้ำท้ายหมู่บ้านเพื่อมาให้ตนและลูกสาวดื่มกินแก้วมณีก็ไม่ว่าอะไรนะคะทั้งที่ต้องออกไปตักน้ำไกลกว่าเดิมแม่เลี้ยงและลูกสาวก็ยิ้มดีใจมีความสุขที่วันนี้เนี่ยได้กลั่นแกล้งแก้วมณีแล้วทางด้านแก้วมณีได้เดินไปตักน้ำในแม่น้ำท้ายหมู่บ้านพอไปถึงเธอก็พบกับงูสีเขียวงดงามว่ายน้ำอยู่
เธอมองไปด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขและคิดว่าชีวิตของงูตัวนั้นเนี่ยคงมีความสุขมากแน่ๆที่ได้ว่ายน้ำเล่นทุกวันเจ้าชายสุบรรณที่เจริญวัยขึ้นเป็นหนุ่มได้ขอพระบิดาและพระมารดาไปขี่ม้าเที่ยวเล่นในป่าพร้อมกับเหล่าทหารจนกระทั่งมาถึงต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งในป่าก็ได้พบเห็นหญิงสาวผู้งดงามกำลังนั่งตักน้ำอยู่ริมแม่น้ำใหญ่หญิงผู้นั้นหน้าตาผิวพรรณผุดผ่องน่าหลงไหลหญิงสาวผู้นั้นก็คือแก้วมณีผู้จิตใจดีนั่นเองเจ้าชายตกหลุมรักแก้วมณีตั้งแต่แรกเห็นเมื่อทั้งสองเจอกันก็รู้สึกผูกพันกันเหมือนรู้จักกันแต่ชาติปางก่อนทั้งแก้วมณีก็รู้สึกรักเจ้าชายสุบรรณเช่นกันเจ้าชายเนี่ยก็แกล้งทำเป็นว่ามาตักน้ำทุกวันเพื่อจะได้พบเจอกับแก้วมณีและได้พูดคุยกับเธอที่แม่น้ำแห่งนี้วันหนึ่งการดาแอบตามแก้วมณีมาเพื่อจะหาเรื่องแก้วมณีแต่การดากลับพบว่าแก้วมณีนั้นได้นัดเจอกับชายหนุ่มรูปงามนางจึงอิจฉาริษยาและอยากได้ชายรูปงามนั้นมาเป็นสามีนางจึงเอาเรื่องนี้กลับไปฟ้องนางกัญญาผู้เป็นแม่เมื่อนางกัญญารู้เรื่องนี้ก็ได้คิดแผนร้ายอีกครั้งเพื่อจะกลั่นแกล้งแก้วมณีทั้งคู่ได้นำเรื่องไปฟ้องให้เศรษฐีทศฟังว่าแก้วมณีนั้นแอบไปพลอดรักกับชายหนุ่มที่แม่น้ำทุกวันทำให้ชาวบ้านนินทาเสียหายตนเนี่ยอายชาวบ้านระแวกนั้นแทนสามีที่มีลูกสาวเนี่ยไม่รักนวลสงวนตัวทางด้านเศรษฐีทศได้ยินแบบนั้นก็โกรธลูกสาวมากจึงสั่งให้นางกัญญาเนี่ยขังแก้วมณีไว้ในห้องไม่ให้ออกไปเจอชายหนุ่มคนนั้นอีกเพราะกลัวชาวบ้านจะนินทาแก้วมณีนั้นก็ร้องไห้เสียใจพร้อมอธิบายให้พ่อฟังว่าตนนั้นแค่ไปตักน้ำมาให้แม่เลี้ยงกับน้องสาวไม่ได้แอบไปนัดเจอใครหรือไปพลอดรักให้ครอบครัวต้องเสื่อมเสียเลยไม่ว่าแก้วมณีจะอธิบายแค่ไหนพ่อก็ไม่ฟังเลยนะคะกัญญาและการดาเนี่ยสะใจมากๆเลยนะคะที่เห็นแก้วมณีนั้นถูกพ่อขังไว้เช้าวันต่อมาเจ้าชายก็ได้มาตักน้ำเพื่อมาหาแก้วมณีเหมือนที่เคยแต่ก็ไม่พบเจอเลยเจ้าชายก็เลยได้นั่งรอนะคะขณะนั้นเองการดาก็มาหาเจ้าชายและได้พูดคุยกันการดานั้นรู้สึกชอบเจ้าชายมากๆและไม่อยากให้เจ้าชายนั้นรักกับแก้วมณีการดาจึงโกหกเจ้าชายว่าแก้วมณีนั้นน่ะจะไม่มาตักน้ำอีกแล้วเพราะจะต้องแต่งงานกับชายหนุ่มลูกเศรษฐีหมู่บ้านข้างๆเจ้าชายได้ยินดังนั้นก็ไม่เชื่อหรอกค่ะจึงสั่งทหารไปสืบข่าวเรื่องราวของแก้วมณีพอเจ้าชายทราบเรื่องทั้งหมดก็สงสารแก้วมณีมากก็เลยได้ไปที่บ้านของแก้วมณีพร้อมกับอธิบายว่าตนนั้นเป็นเจ้าชายและรักนางแก้วมณีจริงๆทั้งตนก็ไม่ได้ทำให้แก้วมณีเสื่อมเสียเกียรติเลยเพียงแค่มาตักน้ำเป็นเพื่อนแก้วมณีทุกวันทางด้านพ่อพอฟังเจ้าชายอธิบายแล้วก็รู้สึกเสียใจที่ทำร้ายจิตใจลูกสาวจึงปล่อยตัวลูกสาวออกมาและเจ้าชายก็ได้ขอแก้วมณีแต่งงานงานอภิเษกนั้นจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ประชาชนต่างก็ดีใจกับแก้วมณีที่เจ้าชายนั้นรักนางจริงๆทั้งคู่ก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในวังหลวงของเมืองกาลเวกจนกระทั่งวันหนึ่งแก้วมณีก็ฝันว่าตนนั้นเกลียดชังเจ้าชายสุบรรณมากๆและบีบคอเจ้าชายจนหายใจไม่ออกและเจ้าชายก็รังเกียจเธอเช่นกันและก็ทำร้ายแก้วมณีพร้อมทั้งยังใช้มีดที่แหลมคมกรีดที่ตัวของเธอคืนนั้นแก้วมณีก็ตื่นขึ้นด้วยความตกใจนะคะเช้าวันรุ่งขึ้นแก้วมณีก็ได้เล่าเรื่องราวความฝันให้เจ้าชายฟังเจ้าชายถึงกับตกใจมากเลยนะคะเพราะตนเองเนี่ยก็ฝันเหมือนกันเลยทั้งสองจึงนำเรื่องที่ฝันไปให้โหนหลวงทำนายโหนหลวงทำนายว่าเจ้าหญิงและเจ้าชายนั้นเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาแต่อดีตชาติทั้งคู่นั้นทั้งรักทั้งโกรธแค้นกันมาทุกภพทุกชาติเพราะอดีตนั้นเจ้าชายเคยเป็นพญาครุฑและเจ้าหญิงเป็นพญานาคซึ่งทั้งสองเผ่าพันธุ์นั้นไม่อาจจะอยู่ร่วมกันได้แต่พญานาคและพญาครุฑกลับมารักกันทำให้ทั้งเผ่าพันธุ์นาคและครุฑโกรธแค้นกันมากขึ้นและไม่ยอมรับต่อความรักของทั้งสอง
จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มีพญาครุฑและพญานาคล้มตายเป็นจำนวนมากและด้วยเหตุนี้ความแค้นและความโกรธนำพาทั้งคู่ให้มาพบและเกลียดกันทุกภพทุกชาติไปและบัดนี้ความแค้นที่สะสมมาของสองเผ่าพันธุ์นั้นกำลังจะปะทุให้ทั้งสองแก้แค้นซึ่งกันและกันพอเจ้าชายและเจ้าหญิงแก้วมณีได้ยินโหรทำนายดังนั้นก็ตกใจมากทางด้านโหรหลวงนั้นก็บอกกับเจ้าชายเจ้าหญิงว่าทั้งคู่ควรไปสวดมนต์ภาวนาละจิตใจที่เครียดแค้นต่อกันเมื่ออดีตชาติที่แม่น้ำใหญ่ที่ทั้งสองนั้นได้รักกันในชาติก่อนเมื่อเดินทางมาถึงแม่น้ำที่โหรหลวงได้บอกไว้ก็พบว่าเป็นแม่น้ำที่เจ้าชายนั้นได้พบรักกับแก้วมณีเจ้าชายสุบรรณและเจ้าหญิงแก้วมณีนั้นตั้งมั่นและทิ้งความเกลียดชังในชาติก่อนเพื่อจะใช้ชีวิตในชาตินี้ให้ได้รักกันอย่างบริสุทธิ์ใจไม่นำความแค้นมาเป็นโซ่คล้องกันอีกต่อไปขณะที่เจ้าหญิงแก้วมณีนั้นนั่งสวดภาวนาเธอก็ได้หมดสติและพัดตกน้ำไปเจ้าชายก็ตกใจมากและรีบกระโดดลงไปเพื่อช่วยเจ้าหญิงทันทีขณะที่เจ้าชายจับตัวแก้วมณีไว้นั้นภาพอดีตของพญาครุฑและพญานาคก็ปรากฏขึ้นมาพญาครุฑสุบรรณนั้นได้บินผ่านแม่น้ำใหญ่เห็นพญานาคสาวแสนสวยแก้วมณีกำลังเล่นน้ำอยู่ก็เกิดหลงรักจึงแปลงกายเป็นมนุษย์ไปพูดคุยกับพญานาคสาวทางด้านพญานาคก็ตกใจมากแต่ด้วยที่พญาครุฑนั้นแปลงกายเป็นมนุษย์นางจึงได้ไว้ใจเพราะมนุษย์ธรรมดานั้นไม่อาจทำร้ายพญานาคได้อยู่แล้วและทั้งสองก็ได้รักกันและได้พบเจอกันอยู่บ่อยครั้งที่แม่น้ำแห่งนี้ทางด้านพญาครุฑสุบรรณก็รู้สึกผิดที่โกหกเรื่องชาติกำเนิดต่อคนที่ตนรักจึงได้บอกความจริงว่าตนนั้นเป็นพญาครุฑจำแรงกายมาแก้วมณีก็ตกใจมากเลยนะคะที่มนุษย์ที่ตนรักนั้นเป็นพญาครุฑซึ่งทั้งสองเผ่าพันธุ์นั้นมีความโกรธแค้นและขัดแย้งต่อกันมาช้านานแต่แก้วมณีนั้นก็รักสุบรรณสุดหัวใจไม่อาจจะเลิกรักได้ทั้งสองจึงได้รักกันต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งพญานาคราชเจ้าแห่งบาดาลได้ทราบเรื่องก็โกรธมากที่ลูกสาวตนนั้นไปรักกับพญาครุฑซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันมาช้านานทางด้านพญานาคราชก็ได้สั่งให้จองจำลูกสาวพญานาคไว้ในถ้ำใต้น้ำไม่ให้ออกไปพบเจอกับพญาครุฑอีกเลยพญานาคสาวก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากจนได้ล้มป่วยลงทางด้านพญาครุฑสุบรรณไม่เจอพญานาคสาวหลายวันก็รู้สึกเป็นห่วงจึงได้ตัดสินใจมาตามหาที่แม่น้ำและเดินเข้าไปในเขตถ้ำที่เป็นเขตแดนของพญานาคแต่ก็ไม่พบเจอเลยพญานาคราชเห็นลูกสาวตอมใจและล้มป่วยก็รู้สึกสงสารจึงปล่อยลูกสาวออกมาเพราะเป็นห่วงกลัวว่าลูกสาวนั้นจะตอมใจตายเสียก่อนพญานาคราชเนี่ยโกรธพญาครุฑเป็นอย่างมากเลยนะคะที่มาหลอกให้ลูกสาวพญานาคของตนเนี่ยไปหลงรักเพราะเนื่องจากว่าพญานาคเนี่ยหากได้รักใครแล้วจะรักสุดหัวใจทุกภพทุกชาติไม่แม้แต่เปลี่ยนใจอีกเลยเมื่อพญานาคราชรู้ว่าพญาครุฑมาตามหาแก้วมณีและลุกล้ำเขตแดนของตนก็โกรธมากเลยนะคะที่บังอาจกล้ามายุ่งวุ่นวายวันต่อมาพญาครุฑสุบรรณก็ได้มาตามหาแก้วมณีพอมาถึงแม่น้ำก็พบเข้ากับพญานาคราชและเหล่าพญานาคมากมายด้วยความโกรธแค้นต่อพญาครุฑอยู่แล้วพญานาคราชได้กระโจนเข้ารัดตัวพญาครุฑหวังจะดึงตัวลงใต้บาดาลด้านพญาครุฑนั้นด้วยสัญชาตญาณก็ใช้กรงเล็บอันแหลมคมนั้นจับเข้าไปในลำตัวของพญานาคแล้วโฉบลากตัวของพญานาคนั้นขึ้นไปบนท้องฟ้าพญานาคราชและพญาครุฑก็ได้ต่อสู้กันบนท้องฟ้าขณะนั้นเองแก้วมณีพญานาคสาวก็ได้เห็นเหตุการณ์และได้เข้าไปห้ามปราม
ระหว่างนั้นพญาครุฑก็ได้ใช้กรงเล็บกรีดเข้าไปที่ลำตัวของพญานาคจนตายในที่สุดทางด้านแก้วมณีนั้นเห็นพ่อตายต่อหน้าต่อตาด้วยฝีมือพญาครุฑซึ่งเป็นคนที่ตนรักก็เสียใจเป็นอย่างมากและเกิดความสับสนปนกับความโกรธแค้นในใจจึงกระโจนเข้าไปรัดที่ตัวของพญาครุฑหวังจะแก้แค้นทางด้านพญาครุฑนั้นเห็นเป็นหญิงที่ตนรักจึงได้หยุดและปล่อยให้พญานาคสาวลากตัวพญาครุฑลงน้ำไปจนพญาครุฑนั้นจมน้ำตายระหว่างนั้นเองพญาครุฑสาวที่มาตามหาสุบรรณเจ้าชายแห่งพญาครุฑก็ได้เห็นเหตุการณ์พอดีจึงได้ยกทัพเหล่าพญาครุฑมาแก้แค้นพญานาคทำให้เกิดศึกการแก้แค้นระหว่างครุฑกับนาคขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกันมานานซึ่งมีพญาครุฑและพญานาคล้มตายเป็นจำนวนมากกับเหตุการณ์นี้สุดท้ายพญานาคสาวด้วยความโกรธแค้นและเสียใจก็ตรอมใจตายตามในเวลาต่อมาเจ้าหญิงแก้วมณีที่หมดสติจมน้ำไปขณะนั้นพอลืมตาขึ้นมาก็ใช้มือบีบคอเจ้าชายด้วยความเครียดแค้นทางด้านเจ้าชายก็เรียกเจ้าหญิงผู้เป็นที่รักและขอให้ลืมความแค้นในอดีตทั้งหมดเพื่อปล่อยวางความโกรธในชาตินี้และให้เจ้าหญิงนั้นนึกถึงช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกันในชาตินี้ที่ทั้งสองนั้นรักกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ก่อนที่เจ้าชายนั้นจะหมดสติไปเจ้าหญิงแก้วมณีก็รู้สึกตัวขึ้นมาพอดีนะคะและไม่อยากฆ่าชายคนรักตายในชาตินี้อีกแล้วขณะนั้นด้วยจิตที่รักเจ้าชายมากร่างกายของเจ้าหญิงก็กลายเป็นนาคีสาวดึงเอาร่างของเจ้าชายที่หมดสติไปนั้นแหวกว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำทันทีพอขึ้นจากน้ำได้สำเร็จเจ้าหญิงก็หมดสติไปด้วยความหมดแรงพอเจ้าชายและเจ้าหญิงฟื้นขึ้นมาทั้งคู่ก็ได้เข้าไปสวมกอดกันด้วยความรักและให้อภัยซึ่งกันและกันละทิ้งต่อความโกรธแค้นทั้งหลายที่ทั้งคู่เคยทำในชาติก่อนณแม่น้ำแห่งนี้และให้สัญญาว่าจะรักกันทุกภพทุกชาติไปหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขไม่นานเจ้าหญิงก็ได้ตั้งท้องและคลอดเจ้าชายองค์น้อยๆออกมาท้ายที่สุดชาตินี้เจ้าชายสุบรรณและเจ้าหญิงแก้วมณีก็ได้รักกันและใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขก็จบไปแล้วนะคะเรื่องราวความรักและความแค้นระหว่างพญาครุฑกับพญานาคต้องย้ำทุกคนก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ลองฟังสตอรี่แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ